ในอดีตการอันไกลโพ้นณป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งป่าแห่งนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดรวมถึงเหล่านกทั้งหลายอีกด้วยพวกสัตว์ป่าต่างอยู่กันอย่างมีความสุขแบ่งกลุ่มกันอยู่ตามเผ่าพันธุ์ของตนเองโดยจะมีหัวหน้าหรือจ่าฝูงคอยดูแลเช่นกลุ่มของเหล่านกนั้นก็อาศัยอยู่ใกล้ๆกันในแถบหนึ่งของป่าพวกมันต่างหาอาหารกันอย่างอิสระมีผลไม้และแมลงตัวเล็กที่เป็นอาหารของพวกมันอยู่มากมายเหล่านกมีพญานกอินทรีเป็นจ่าฝูงมันจะคอยแนะนำเรื่องดีๆให้กับเหล่านกเช่นที่ใดมีผลไม้ที่กำลังสุกงอมหรือบริเวณไหนที่จะมีแมลงตัวเล็กๆให้พวกมันบินโฉบมากินเป็นอาหารได้โดยง่ายเหล่านกทั้งหลายต่างก็เชื่อฟังและนับถือพญาอินทรีเป็นอย่างมากเพราะพวกมันต่างมีที่อยู่อาศัยและมีที่หาอาหารไม่ต้องเดือดร้อนบินไปหาอาหารที่ไกลๆแต่ความสุขของเหล่านกก็ต้องมาจบสิ้นลงเมื่อวันหนึ่งได้เกิดเหตุร้ายขึ้นป่าในแถบที่พวกมันอยู่อาศัยนั้นเกิดไฟป่าลุกลามเปลวไฟไหม้โหมปะทุอย่างรวดเร็วเปลวเพลิงลุกโชนเป็นสีแดงฉานสัตว์เล็กๆอย่างพวกกระรอกกระแตหรือกระต่ายต่างพากันกระโดดวิ่งหลบหนีเปลวเพลิงกันอย่างจ้าละวันสัตว์ที่เชื่องช้าอย่างเต่าก็ต้องมาเสียชีวิตท่ามกลางกองเพลิงนั้นอย่างน่าสงสารส่วนนกนั้นมีพญาอินทรีคอยแจ้งข่าวแก่พวกมันให้รีบพากันบินหนีเปลวเพลิงไปอาศัยอยู่ที่ป่าอีกแถบได้อย่างทันท่วงทีแต่ก็มีนกบางชนิดที่กำลังมีลูกอ่อนอยู่ในรังทำให้มันหลบหนีไม่ได้จึงต้องสูญเสียลูกน้อยของมันไปอย่างน่าเวทนาไฟป่านั้นลุกไหม้อยู่ถึง3 วัน 3 คืนถึงได้สงบลงเมื่อเปลวเพลิงสงบลงแล้วพญาอินทรีก็ได้บินกลับมาดูว่าตอนนี้ป่าที่พวกมันเคยอยู่เป็นอย่างไรบ้างซึ่งป่านั้นก็เหลือแต่ซากตอไม้ที่ถูกไฟเผาไหม้จนดำเป็นตอตะโกจำพื้นที่แทบไม่ได้เมื่อพญาอินทรีบินกลับมาบอกเหล่านกพวกนกทั้งหลายต่างก็พากันเสียใจที่สูญเสียที่อยู่อันแสนอุดมสมบูรณ์ไปแล้วพวกเจ้าอย่าได้เสียใจกันไปเลยป่าโดนไฟเผาจนไม่มีต้นไม้เหลือพวกเราก็จงมาช่วยกันทำให้ป่านั้นกลับคืนมาเถิดพญานกอินทรีเอ่ยเช่นนั้นเราจะทำอย่างไรกันล่ะหัวหน้านกแก้วเอ่ยถามขึ้นข้าก็จะชักชวนให้พวกเจ้าช่วยกันคาบเมล็ดต้นไม้หลายๆชนิดเอาไปโปรยไว้ที่ป่าตรงนั้นจากนั้นก็จะให้พวกนกที่มีปากกว้างอมน้ำแล้วบินเอาน้ำไปรดเมล็ดพวกนั้นมันจะได้เติบโตเป็นต้นไม้ต่อไปเมื่อได้ฟังพญาอินทรีเอ่ยนกขุนทองก็ถามต่อแล้วมันไม่ใช้เวลานานเกินไปหรือท่านกว่าต้นไม้จะกลับมาเขียวเต็มป่าแถบนั้นเหมือนเดิมนานก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงวันหนึ่งมันจะต้องกลับมาเป็นป่าที่สมบูรณ์เหมือนเดิมพวกเจ้าเห็นด้วยกันกับข้าหรือไม่พญาอินทรีเอ่ยถามเหล่านกทั้งหลายซึ่งพวกนกต่างก็เห็นด้วยกันทุกตัวเจ้านกพิราบนั้นอยู่ในกลุ่มที่ประชุมนั้นด้วยมันก็รีบพยักหน้าตอบรับคำของพญาอินทรีทันทีข้าเห็นด้วยเอาล่ะถ้าพวกเจ้าเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยดีไหมข้าเห็นด้วยเริ่มต้นวันพรุ่งนี้กันเลยเจ้านกพิราบรีบเอ่ยเอาหน้าอีกครั้งมันเอ่ยตอบอย่างว่องไวพร้อมกับพยักหน้าเร็วๆเพื่อเป็นการเอาหน้าและเอาใจหัวหน้าอย่างพญานกอินทรีวันต่อมาเหล่านกทุกตัวทุกสายพันธุ์ต่างพากันบินออกจากรังของพวกมันเพื่อไปเสาะหาเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆในป่ากันมาตัวละนิดละหน่อยจากนั้นพญาอินทรีก็บินพาพวกมันเอาเมล็ดไปโปรยยังพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้เอาเจ้าพวกนกกินหอยนกปากห่างพวกเจ้ามีปากใหญ่เจ้าจงไปที่บึงน้ำแล้วอมน้ำมารดเมล็ดต้นไม้พวกนี้ได้จ้าท่านหัวหน้าเหล่านกปากใหญ่ทั้งหลายรับคำแล้วก็รีบกางปีกออกบินไปทันที
ไม่นานนักพวกมันก็นำน้ำกลับมาลดเมล็ดพันธุ์พืชทั้งหลายที่ถูกโปรยลงไปบนผืนดินในตอนที่นกทุกตัวกำลังช่วยกันทำงานอยู่นั่นเองพญาอินทรีเห็นว่าไม่มีนกพิราบรวมอยู่ในเหล่านกพวกนี้ก็คิดว่าตอนนี้มันคงบินกลับไปหาเมล็ดพืชมาเพิ่มอีกเพราะเมื่อวานท่าทางของนกพิราบนั้นดูตั้งใจที่จะช่วยปลูกป่าเป็นอย่างมากวันต่อมาเหล่านกทุกตัวก็ทำเหมือนเดิมนกตัวเล็กๆและตัวขนาดกลางก็พากันคาบเมล็ดพันธุ์พืชมาโปรยลงดินนกตัวใหญ่นกปากใหญ่ก็เอาน้ำอมใส่ปากแล้วบินมาพ่นรดลงไปบนผืนดินและวันนี้ก็เป็นอีกวันที่พญาอินทรีไม่เห็นนกพิราบจึงได้เอ่ยปากถามกับนกหลายๆตัวว่ามีใครเห็นนกพิราบหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีนกตัวใดเห็นนกพิราบกันเลยสักตัวเจ้าลองไปดูสิว่ามันไปหลงอยู่ที่ไหนบางทีมันอาจจะบินหลงจากพวกเราก็ได้พญาอินทรีออกคำสั่งกับนกขุนทองนกขุนทองรับคำสั่งแล้วก็บินออกไปโดยบินย้อนไปดูยังบริเวณที่นกหลายๆตัวกำลังเสาะแสวงหาเมล็ดพันธุ์พืชกันอยู่แต่ก็ไม่มีนกพิราบอยู่ที่นั่นแม้จะบินไปที่บึงน้ำบริเวณที่นกตัวใหญ่ๆกำลังบินไปอมน้ำมารดเมล็ดพืชนั้นก็ยังไม่มีนกพิราบเจ้านกขุนทองเลยบินไปที่รังของนกพิราบในพุ่มไม้ใหญ่ก็พบว่านกพิราบนอนอยู่ในรังอย่างสบายใจอ้าวเจ้านกพิราบนกตัวอื่นๆเขาทำงานกันแสนหนักทำไมเจ้าถึงได้มานอนสบายอยู่อย่างนั้นนกพิราบพอได้ยินเสียงนกขุนทองก็ตกใจไม่คิดว่าจะมีนกตัวใดมาสังเกตเห็นว่ามันแอบอู้งานมานอนอยู่ที่รังเพราะคิดว่าในเมื่อมีนกหลายร้อยตัวอย่างนั้นคงไม่มีใครคอยมองใครว่ามันอยู่หรือหายไปนกพิราบยังนึกข้ออ้างไม่ออกเจ้านี่มันขี้เกียจจริงๆข้าจะไปบอกท่านพญาอินทรีว่าเจ้าอู้งานพอนกขุนทองบอกอย่างนั้นนกพิราบก็รีบร้องครางฮือออกมาทันทีเจ้าอย่าไปบอกใครอย่างนั้นนะข้าไม่สบายต่างหากไม่สบายจนร้องครางออกมาแบบนี้ข้าไม่ได้อู้งานจริงๆนกพิราบหาข้ออ้างว่าตนเองไม่สบายซ้ำยังทำเสียงครางฮือเลียนแบบมนุษย์ที่กำลังไม่สบายเสียด้วยจริงเหรอก็จริงนะสิข้าไม่สบายถ้าอย่างนั้นข้าจะไปบอกท่านพญาอินทรีก็แล้วกันว่าที่เจ้าไม่ได้ไปทำงานกับทุกตัวเพราะเจ้าป่วยจากนั้นนกขุนทองก็บินกลับไปรายงานให้พญานกอินทรีได้รู้เรื่องทันทีไม่เป็นไรถ้าเจ้าพิราบไม่สบายก็ให้มันพักเถอะพญาอินทรีเชื่อตามที่เจ้านกขุนทองบอกวันต่อมานกทุกตัวก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมและวันนี้เจ้านกพิราบก็ไม่ได้มาเหมือนเคยครั้งนี้พญาอินทรีไม่ได้นึกว่ามันจะขี้เกียจแต่คิดว่ามันคงจะไม่สบายหนักเลยสั่งให้นกขุนทองบินไปดูอีกเจ้าขุนทองเจ้าบินไปดูเจ้าพิราบสิว่ามันไม่สบายมากหรือเปล่าถ้ามันไม่สบายมากก็จงคาบเอาใบไม้สมุนไพรไปให้มันกินเสียมันจะได้หายป่วยเมื่อได้รับคำสั่งของพญาอินทรีนกขุนทองก็รีบรับคำได้จ้าท่านหัวหน้าแล้วนกขุนทองก็บินออกไปทันทีเมื่อเจ้านกขุนทองบินมาถึงรังของนกพิราบก็ร้องเรียกหาอีกฝ่ายเจ้าพิราบเจ้ายังไม่หายป่วยอีกหรือนกพิราบไม่ตอบแต่ทำเสียงครางฮือดังหนักกว่าวันแรกเสียอีกเจ้าขุนทองเลยคิดว่านกพิราบคงจะป่วยหนักเลยรีบบินไปเอาใบไม้สมุนไพรมาวางไว้ที่หน้ารังข้าเอาใบไม้สมุนไพรมาให้แล้วนะเจ้าจงกินเสียจะได้หายป่วยแล้วนกขุนทองก็บินกลับไปรายงานให้พญาอินทรีทราบเหมือนเดิมซึ่งพญาอินทรีก็ไม่ได้ว่าอะไรเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปอีกหลายวัน
นกพิราบไม่ยอมหายป่วยเสียทีจนกระทั่งงานเพาะต้นไม้ใกล้จะเสร็จแล้วพญาอินทรีคิดว่าเจ้านกพิราบคงจะป่วยหนักมากเลยคิดจะบินไปดูมันด้วยตัวเองเมื่อพญาอินทรีบินมาถึงต้นไม้ใหญ่อันเป็นที่ทำรังของนกพิราบมันก็ค่อยๆไต่กิ่งไม้ไปดูที่หน้ารังของนกพิราบเพื่อจะดูว่านกพิราบป่วยหนักหรือไม่หากป่วยหนักมันจะได้ช่วยรักษาทว่าเจ้านกพิราบกลับกำลังนอนกินผลลูกไทรสุกอย่างสบายใจไม่มีทีท่าจะป่วยจนต้องร้องครางฮือๆแบบที่เจ้านกขุนทองไปรายงานเลยสักนิดเมื่อเห็นแบบนั้นพญาอินทรีก็รู้ตัวว่าตนเองและนกขุนทองล้วนถูกเจ้านกพิราบโกหกเรื่องเจ็บป่วยซึ่งแท้จริงแล้วนกพิราบคงจะขี้เกียจไปช่วยงานเพื่อนๆมากกว่าจึงแกล้งทำเป็นป่วยร้องครางฮือๆขึ้นมาเจ้านกพิราบเจ้ากล้าหลอกข้าหรือพญาอินทรีตวาดเสียงดังทำให้นกพิราบตกใจมากลูกไทรที่คาบอยู่กับปากถึงกับหล่นออกมาทีเดียวท่านหัวหน้านกพิราบพูดไม่ออกเพราะเกรงกลัวพญาอินทรีไอ้นกขี้เกียจนกตัวอื่นเขาช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อที่อีกหน่อยจะได้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์กลับมาอีกแต่เจ้ากลับขี้เกียจไม่ยอมไปช่วยทั้งยังโกหกเจ้าขุนทองและโกหกข้าเสียด้วยข้าไม่ได้โกหกท่านนะข้าป่วยจริงๆนกพิราบยังไม่เลิกโกหกมันแก้ตัวซ้ำแถมยังส่งเสียงครางออกมาเหมือนที่มันร้องให้เจ้าขุนทองฟังไม่มีผิดข้าไม่ได้โง่นะถึงจะได้ดูไม่ออกว่าเจ้าโกหกดีล่ะในเมื่อเจ้าชอบส่งเสียงครางฮือๆแบบนี้มากนักต่อไปนี้ก็ขอให้เจ้าไม่สามารถขับขานส่งเสียงไพเราะเหมือนนกตัวอื่นได้อีกขอให้เจ้าและลูกหลานของเจ้ามีเสียงฮือๆน่าเกลียดเหมือนเสียงครางของคนป่วยแบบนี้ตลอดไปไม่นะท่านพญาอินทรีข้าไม่เคยขัดคำสั่งท่านข้าเห็นดีเห็นงามกับท่านทุกเรื่องเจ้านกพิราบพยายามร้องประท้วงไม่ต้องพยายามแก้ตัวเห็นดีเห็นงามด้วยการคอยพยักหน้าเห็นด้วยแต่ไม่ยอมลงมือทำไม่ยอมช่วยนกตัวอื่นๆถ้าอย่างนั้นต่อไปก็ขอให้เผ่าพงของพวกเจ้าจงมีท่าทางคอยึกยักเหมือนพยักหน้าแบบนี้ไปตลอดกาลเถิดไม่เอานะท่านพญาอินทรีข้าไม่ได้เป็นนกไม่ดีแบบนั้นอย่าสาปข้าอย่างนี้สิท่านสาปข้า2 เรื่องแล้วทั้งเสียงร้องฮือๆทั้งต้องพยักหน้าทำคอยึกยักไปตลอดกาลนกพิราบพยายามอ้อนวอนพญาอินทรีเพราะแทนที่พญาอินทรีจะเห็นใจมันกลับสาปมันเสียทั้ง2 เรื่องทั้งเรื่องเสียงและเรื่องคอสมแล้วกับที่เจ้าคอยแต่เอาเปรียบเพื่อนๆไม่ช่วยงานอู้งานขี้เกียจเอาตัวรอดสบายอยู่เพียงตัวเดียวในขณะที่เพื่อนๆทุกตัวทุกสายพันธุ์เขาไปช่วยงานกันเพื่อให้ป่ากลับมาสมบูรณ์อีกครั้งส่วนเจ้าเอาแต่นอนกินผลไม้สบายใจอยู่ในรังที่ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ข้าไม่สบายจริงๆนะท่านพญาอินทรีเห็นใจข้าเถิดนกพิราบก็ยังไม่ยอมรับผิดและยังคงพยายามแก้ตัวต่อไปนั่นยิ่งทำให้พญาอินทรีโกรธมากที่สุดจนถึงขนาดนี้แล้วเจ้ายังไม่ยอมรับผิดอีกหรือไม่ยอมรับว่าเป็นนกขี้เกียจเอาเปรียบนกตัวอื่นถ้ายังไม่รู้จักสำนึกความผิดข้าก็จะขอให้ต่อไปนี้เจ้าอย่าได้มีรังใต้ต้นไม้ชนิดใดๆอีกเลยเพราะต้นไม้พวกนี้เจ้าไม่เคยได้ช่วยปลูกข้าขอให้เจ้ากับเผ่าพงของเจ้าไม่สามารถทำรังที่ต้นไม้ได้อีกต่อไปสิ้นคำสาปพญาอินทรีนกพิราบก็ร้องโวยวายออกมาทันทีไม่เอานะท่านข้าไม่เอาแบบนี้ถ้าข้าไม่ทำรังที่ต้นไม้แล้วข้าจะไปทำรังที่ไหนโปรดเห็นใจข้าด้วยแม้มันจะพยายามอ้อนวอนขอแต่พญาอินทรีและนกตัวอื่นๆได้พากันบินจากไปแล้วมันพยายามส่งเสียงร้องเรียกเหล่านกทั้งหลายแต่เสียงที่เปล่งออกมาไม่ได้มีเสียงจิ๊บจิ๊บไพเราะเหมือนเดิมอีกแล้วแต่กลับเป็นเสียงฮือๆเหมือนคนครางเพราะเป็นไข้
ซ้ำร้ายรังของมันก็ตกลงมาที่พื้นดินเจ้านกพิราบรีบบินลงมาบนดินแล้วเดินไปที่รังของมันแต่ตอนที่มันก้าวเดินไปบนผืนดินนั้นคอของมันก็ยึกยักไปมาไม่หยุดเหมือนที่มันโดนพญาอินทรีสาปเอาไว้ไม่มีผิดมันพยายามจะคาบรังของมันขึ้นไปไว้บนต้นไม้แต่ก็ร่วงลงมาทุกครั้งไม่ว่าจะทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเจ้านกพิราบและลูกหลานเผ่าพันธุ์ของมันก็มีเสียงร้องฮือเป็นเสียงแปลกประหลาดที่ไม่เหมือนนกตัวใดทั้งสิ้นเวลามันเดินบนพื้นดินคอของมันก็ยึกยักเหมือนพยักหน้าอยู่ตลอดที่สำคัญมันก็มักมาทำรังตามบ้านเรือนของผู้คนเป็นจำนวนมากกว่าจะไปทำรังอยู่ตามต้นไม้นั่นอาจจะเป็นเพราะคำสาปในครั้งอดีตของพญาอินทรีที่เคยสาปพวกมันเอาไว้ก็เป็นได้